เนี่ยอยู่ดีๆอ่ะมันก็มีหัวไดโนเสาร์อ่ะโผล่ขึ้นมาเต็มเลยมั้ยเนี่ยดูดิเนี่ยหัวไดโนเสาร์เนี่ยเฮ้ยมันจะมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่านะเฮ้ยอะไรดังแก๊กเฮ้ยแดงเฮ้ยคุณชัวฮึบเฮ้ยเดี๋ยวสไปเดอร์แมนแขนแตกไปเลยเอาเรียกก็อดซิลล่าออกมาแล้วครับก็อดซิลล่าพ่นไฟใส่เล่นเฮดใส่เลนเฮดตายไปเลยนอกตรงนู้นไม่รู้ว่าตอนเปล่ามาเล่นน้ำอ่ะพ่อเห็นโครงกระดูกไดโนเสาร์อ่ะเกิดขึ้นบนทรายเยอะแยะเลยอ่ะมันมาได้ไงก็ไม่รู้ไปดูไหมเอาไปดูกันว่าโครงกระดูกไดโนเสาร์มันมาได้ยังไงเนาะเฮ้ยนี่หรือว่ามันเป็นซากฟอสซิลไดโนเสาร์โอ้ยมันคือก้อนหินโอ้ยโยนก้อนหินลงไปในทะเลเลยครับปั๊มเข้าไปโหแรงมากครับตัวเท่าลูกหมาครับไปครับไปใส่เท้าก่อนครับเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะมันก็มีหัวไดโนเสาร์อ่ะโผล่ขึ้นมาเต็มเลยมั้ยเนี่ยดูดิเนี่ยหัวไดโนเสาร์เนี่ยเฮ้ยมันจะมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่านะเฮ้ยขุดดิโอ้ยแรงไปแล้วเฮ้ยมันมีไดโนเสาร์มาได้ไงเนี่ยเฮ้ยอะไรมีอะไรนะมีอะไรดูดิเฮ้ยอะไรเนี่ยเปาทานโนสมาได้ไงอ่ะดูครับอันถัดไปครับเฮ้ยไม่มีลึกด้วยลึกขุดลึกอันนี้ครับขุดครับเฮ้ยอะไรดังแก๊กเฮ้ยแดงเฮ้ยคุณชัวฮึบเฮ้ยเดี๋ยวสไปเดอร์แมนแขนแตกไปเลยเนี่ยแขนแตกไปเลยเราเป่าขุดแรงเกินไปหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวดูอันถัดไปครับหัวไดโนเสาร์อันถัดไปจะเป็นอะไรครับเฮ้ยเห็นหางอะไรอะเฮ้ยนี่มันมีไดโนเสาร์อีกแล้วเนี่ยอันนี้ครับหัวไดโนเสาร์อันนี้จะมีอะไรครับดูครับโอ้ยลึกอีกครับโอ้ยยังไม่เจอลึกอีกเพราะว่ามันต้องมีเฮ้ยโดนแล้วตรงนี้โอเคเฮ้ยอะไรเนี่ยมันคืออะไรครับเฮ้ยนี่ไงโอ้ยเซเลเนียสหัวทีวีมาตามมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วเนี่ยดูครับอันถัดไปครับเฮ้ยหางตัวอะไรครับโอ้ยงูเห่าฉกเลยฉกแล้วเดี๋ยวจะฉกแล้วอย่าจะฉกเดี๋ยวเลยไม่ใช่ตรงนั้นไม่มีนี่ยังมีอีกอันนี้หัวนี้ดูดิเฮ้ยเจออะไรเนี่ยยักษ์เขียวไปครับจะมีอะไรครับฮึบเฮ้ยไหนพาราโลซอโลฟัสโอ้โหกระเด็นพ่อมองไม่ทันเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ไม่มีงูอันนี้ปั๊บอันนี้เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันคือโอ้ยตะขาบโอ้ตอนนี้ครับตะขาบที่ขุดเจอขึ้นมาครับกับงูครับเลื้อยมาครับโอ้ยเยอะแล้วครับตอนนี้เกิดการต่อสู้กันระหว่างตะขาบกับงูครับงูไม่ยอมครับเอาหางฟาดโอ้มาแล้วครับอุ้ยงูแพ้ไม่เบี้ยแล้วโอ้โหตะขาบโอ้ยหนีดิฟ้าเยอะแล้วครับตอนนี้งูก็เริ่มเลื้อยหนีครับอุ้ยหนีว่ะตะขาบเลื้อยตามมาโอ้ยเยอะแล้วงูถูกจัดการไปแล้วครับโอ้ยเฮ้ยทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยเพราะเขาว่าใครมาทำอีกอะเปาเฮ้ยเซเลเนียหรอที่ตามเปามาตั้งแต่รีสอร์ทแล้วหรอโอ้แล้วเปาจัดการมันยังไงทำยังไงดีอะเราต้องจัดการมันแล้วเอาอะไรจัดการเฮ้ยเปาเพราะว่าเอาก็อดซิลล่าไปจัดการมันนี่โอเคไปพ่นไฟใส่มันเลยมันอยู่ในทะเลนั่นนะนี่ก็อดซิลล่าตัวใหญ่เนี่ยเฮ้ยแย่แล้วก็อดซิลล่าไม่มีหาง oh no อุ้ยเยอะแล้วครับตอนนี้ก็อดซิลล่าถูกจัดการไปครับหางหายไปครับเฮ้ยก็อดซิลล่าพิการไปแล้วโอ้ตอนนี้เราเจอหางก็อดซิลล่าแล้วครับเจอหางก็อดซิลล่าเรียบร้อยครับแล้วก็อดซิลล่าเปล่าทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้กำลังใช้หางขุดดินอยู่ครับโชว์เขาเรียกก็อดซิลล่าออกมาแล้วครับก็อดซิลล่าพ่นไฟใส่เล่นเฮดฟ้าใส่เล่นเฮดตายไปเลย